در حال در قامت بلند ایران زمین است. درود کمال، درود تا صافی السلام علیک یا ابا عبدالله. นายนัสเซอร์ คานนาอีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านออกแถลงข่าวกล่าวว่าการเคลื่อนไหวที่น่าตำหนิของรัฐบาลแคนาดาต่อกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC จะไม่ส่งผลกระทบต่อกองกำลังที่สร้างอำนาจที่ชอบด้วยกฎหมายได้มาตรการดังกล่าวจะไม่ขัดขวางกองกำลังชั้นสูงจากการเพิ่มระดับและขอบเขตอำนาจที่มีรากฐานในประเทศอิหร่านทั้งนี้ IRGC นั้นเป็นหน่วยงานอย่างเป็นทางการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญของอิหร่านโดย IRGC ร่วมกับกองทัพอื่นๆนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องความมั่นคงของชาติและชายแดนรวมถึงส่งเสริมความมั่นคงและเสถียรภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาคด้วยการต่อสู้กับสถานการณ์อันเลวร้ายของการก่อการร้ายคานอานีระบุต่อว่าการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบของแคนาดาเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นมิตรซึ่งขัดต่อหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นที่ยอมรับรวมถึงขัดต่อหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศต่างๆและถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของการละเมิดอธิปไตยของชาติอิหร่านการเคลื่อนไหวที่ขาดความรับผิดชอบและยั่วยุนี้สอดคล้องกับเส้นทางที่ผิดที่รัฐบาลแคนาดาดำเนินการมานานกว่าทศวรรษภายใต้อิทธิพลของผู้สร้างสงครามผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริงและผู้สนับสนุนหลักของการก่อการร้ายด้วยคำกล่าวโต้กลับแคนาดาของคาอานีเกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อเดือนที่แล้วสภาผู้แทนราษฎรแห่งแคนาดามีมติอย่างเป็นเอกฉันท์เรียกร้องให้รัฐบาลขึ้นบัญชีดำ IRGC และขับไล่ชาวอิหร่านประมาณ700คนออกจากประเทศซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ทำให้แคนาดากลายเป็นประเทศที่2ในอเมริกาเหนือรองจากสหรัฐที่ขึ้นบัญชีดำ IRGC เป็นองค์กรก่อการร้ายอย่างไรก็ดีฝ่ายบริหารของนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดของแคนาดายังคงแสดงความไม่เต็มใจมากนักพร้อมอธิบายว่ารายการการก่อการร้ายนี้อาจจะกว้างเกินไปและจะส่งผลกระทบต่อชาวอิหร่านในแคนาดาที่ต่อต้านระบบการปกครองนี้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจขณะที่นายอาลี บาเกรีคานีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ได้โพสต์ข้อความลง X อย่างดุเดือดประณามการตัดสินใจของรัฐบาลแคนาดาที่ขึ้นบัญชีดำกองกำลัง IRGC ว่าการตัดสินใจดังกล่าวนั้นเป็นของขวัญที่ไร้เหตุผลระบอบการปกครองที่กระหายเลือดผู้ก่อการร้ายเป็นศัตรูแห่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาครัฐบาลแคนาดาจะต้องรับผิดชอบต่อผลที่จะตามมาต่อการตัดสินใจที่ยั่วยุและขาดความรับผิดชอบนี้บาเกรีคานีได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าขอให้ศัตรูทุกคนกลัวคุณขอให้หัวใจของคนชั่วถูกผ่าครึ่งและล่าสุดนายโดมินิก เลอบลองรัฐมนตรีกระทรวงความปลอดภัยสาธารณะของแคนาดาก็ได้ออกแถลงข่าวอย่างเป็นทางการระบุว่ารัฐบาลแคนาดาตัดสินใจที่จะขึ้นบัญชีกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามให้เป็นองค์กรก่อการร้ายภายใต้ประมวลกฎหมายอาญาทั้งนี้แคนาดาเห็นว่ารัฐบาลอิหร่านสนับสนุนการก่อการร้ายและได้แสดงออกอย่างต่อเนื่องว่าไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนทั้งในและนอกอิหร่านตลอดจนเต็มใจที่จะทำลายเสถียรภาพของระเบียบที่อิงกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศด้วยซึ่งการประกาศดังกล่าวของแคนาดานั้นถือเป็นขั้นตอนที่อาจจะนำไปสู่การสอบสวนอดีตเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิหร่านที่ปัจจุบันอาศัยอยู่ในแคนาดาได้ขณะที่นางเมลานี โจลีรัฐมนตรีต่างประเทศของแคนาดาก็ได้กล่าวว่าแคนาดายุติความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่านมาตั้งแต่ปี 2012 และสำหรับชาวแคนาดาผู้ที่อยู่ในอิหร่านตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านได้แล้วทั้งนี้การยุติความสัมพันธ์ทางการทูตนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุผลหลายประการไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนของอิหร่านต่อซีเรียงานนิวเคลียร์และข้อกล่าวหาว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบอบการปกครองของอิสราเอลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ